วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง13 Happy Family แห่งนี้และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจให้ข้อคิดกันในเวลาแบบนี้ทุกคืน 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะใกล้ถึงวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์14 กุมภาข่าวช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวกระแสหลักกระแสกิจกรรมการตลาดสื่อสังคมออนไลน์หายใจเข้าออกกันเป็นวันแห่งความรักก็มีหลายๆประเด็นนะคะที่น่าสนใจแต่ในจำนวนข่าวสารที่หลั่งไหลมาตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะจับจ้องไปมองในเรื่องของการที่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรการที่เลยเถิดกันในการแสดงความรักในวันวาเลนไทน์หลายคนออกมีมาตรการอะไรต่างๆเฝ้าระวังคือแทบจะกลายเป็นวาระแห่งชาติที่จะจับผิดว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยจะเกิดในเรื่องเพศอย่างเดียวเลยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมีหลายแง่มุมที่ควรจะพูดคุยกันในเรื่องนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปลูกฝังให้เด็กๆนั้นเคารพตัวเองให้คนรุ่นใหม่นั้นรักตัวเองแล้วก็ฉลาดในการที่จะใช้ชีวิตฉลาดที่จะแสดงออกถึงความรักตรงนี้ต่างหากที่เราควรจะรณรงค์กันตลอดทั้งปีไม่เฉพาะวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรื่องนี้กันแล้วก็ฟังสถิติสถานการณ์ที่น่าสนใจรวมไปถึงข้อคิดมุมมองจากคุณหมอที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะคะขอต้อนรับแพทย์หญิงอนัญญาสินรัชตานันท์ซึ่งท่านเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมออนัญญาดูแลเรื่องนี้มานานเลยเนี่ยนะคะพอจะฉายภาพให้ฟังได้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ท้องไม่พร้อมสถานการณ์วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรในมุมของคุณหมอและสถิติที่มีนี่เป็นยังไงคะค่ะตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจับตัวเลขอยู่เนี่ยก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยตอนนี้แม่วัยรุ่นที่ตั้งครรภ์เนี่ยตอนนี้สถิติอยู่ที่52คนในเด็ก1,000 คนเด็ก1,000 คนมี52คนที่ตั้งครรภ์ใช่ค่ะวัยรุ่นในที่นี้นับอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก็คือ10 ถึง 19 ปีนะคะวัยเรียนด้วยค่ะทั้งวัยเรียนแล้วก็วัยที่กำลังอยู่ในช่วงมัธยมต้นวัยที่อยู่ในช่วงไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าอาชีวศึกษาด้วยค่ะโอ้โหแปลว่ามีเด็ก52คนใน1,000 คนที่ท้องเป็นสถิติที่เรานับได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ปล่อยให้ท้องหรือท้องแล้วจัดการกับปัญหาด้วยการทำแท้งบ้างอะไรบ้างอันนี้คือไม่มีตัวเลขใช่ค่ะใช่ค่ะก็เรายังไม่สามารถคืออันนี้คือตัวเลขคร่าวๆที่ได้จากการที่มีเด็กไปคลอดค่ะเราก็จะทราบจากสถิติการคลอดค่ะซึ่งก็อาจจะอนุมานได้ว่ามันอาจจะมีปัญหามากกว่าตัวเลขที่เห็นใช่ค่ะมันเป็นตัวเลขสะท้อนให้เราเห็นเฉยๆแล้วก็ที่น่าสำคัญที่น่าหนักใจกว่าคือในเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเราพบว่าประมาณ 20% มีการท้องซ้ำ20% ท้องซ้ำใช่ค่ะค่ะคือแสดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ท้องแรกก็ยังไม่ได้รับการจัดการปัญหาชีวิตเลยท้องซ้ำอีกใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เราคงจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันถามว่าแล้วเราจะทำยังไงให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขารู้จักป้องกันหรือว่าจะจัดการชีวิตตัวเองยังไงหลังจากที่โอเคครั้งแรกเขาอาจจะพลาดไปแล้วใช่ค่ะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าครั้งแรกพลาดไปแล้วกรณีที่เกิดท้องซ้ำคุณหมอบอกว่ามีท้องซ้ำทั้งท้อง2แล้วก็ท้อง3ใช่ค่ะในอายุยังไม่ถึง20 ปีด้วยนั่นแปลว่าเขายังไม่ออกจากวังวนการจัดการปัญหาเรื่องเพศที่ถูกต้องเลยใช่ค่ะใช่แล้วเรามาคุยกันเรื่องนี้เนี่ยวันวาเลนไทน์เนี่ยจะเป็นจังหวะที่คุณหมอมองยังไงคะคือบางทีเราก็มองว่าจับผิดเด็กเกินไปหรือเปล่าวันวาเลนไทน์มันโอ้โหเราเป็นวาระแห่งชาติขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องมาคุยเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยคุณหมอหมอมองยังไงคืออาจจะเป็นเพราะว่าประเด็นคือเราห่วงเรื่องนี้เราก็เลยไปมุ่งจับว่าเรื่องนี้มันกำลังเป็นปัญหาใหญ่นะเราต้องระวังเราต้องป้องกันตรงนี้แต่ว่าเราลืมว่ามันมีอีกหลายบริบทเช่นการที่จะบอกให้เด็กรู้ว่าในการแสดงความรักเนี่ยเขาจะทำยังไงได้บ้างไม่ใช่มีความรักแต่เฉพาะคู่รักความรักระหว่างเพื่อนล่ะความรักระหว่างคุณพ่อคุณแม่ล่ะค่ะก็เป็นประเด็นที่จริงๆเราน่าจะบอกให้เขาทราบได้ว่าในเทศกาลของความรักเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของรักแบบหนุ่มสาวแล้วก็จะแสดงออกในเรื่องของความรักแบบหนุ่มสาวเนี่ยยังไงที่มันเหมาะสมค่ะแต่ว่าเป็นการตีความเรื่องความรักฉันชู้สาวซะมากกว่าใช่ค่ะ คือจริงๆกิจกรรมการตลาดอะไรต่างๆนี่มันก็โหมไปทางนั้นด้วยนะคุณหมอนะ มันน่าจะมีผลนะ
คือคุณหมอดูในแง่ของความเสี่ยงของวัยรุ่นที่ตกมาอยู่ในวังวนมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรตกมาอยู่ในวังวนเรื่องการท้องไม่พร้อมเป็นคุณแม่วัยใสแบบนี้เนี่ยสื่อหรือว่าองค์ประกอบภายนอกมันมีผลขนาดไหนเมื่อเทียบกับองค์ประกอบภายในหรือว่าครอบครัวหรือว่าตัวน้องๆเองจริงๆเนี่ยจะบอกว่าสื่อแต่ภายนอกอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะคะคือมันก็คงจะต้องเป็นทั้งสองปัจจัยที่มาผสมกันพอดีนะคะก็ถ้าเกิดว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยก็มันเป็นเรื่องของค่านิยมว่าโอ้เพื่อนมีแฟนโอ้เรายังไม่มีแฟนเลยเราผิดปกติหรือเปล่าเราก็หน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะทำไมเรายังไม่มีแฟนก็จะเริ่มรู้สึกว่าหรือว่าฉันต้องเริ่มหาแฟนหรือว่าวัยเนี้ยเพื่อนเขามีแฟนกันหมดแล้วเธอไม่มีแฟนเธอแปลกเขาก็จะเริ่มรู้สึกกังวลแล้วก็จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเหมือนไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นค่ะก็จะเป็นปัจจัยด้วยใช่แล้วก็หรือว่าดูหนังดูละครก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอ้โหการมีความรักเนี่ยมันช่างหวานชื่นมีความสุขถึงแม้มันจะมีทุกข์บ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายมันจะแฮปปี้เอนดิ้งวัยรุ่นอยากหาแฟนใช่ค่ะอยากหาแฟนไม่พอเรื่องเพศสัมพันธ์ก็ตามมาเพราะว่าสมมติได้ยินแว่วๆเพื่อนคนนี้เขามีอะไรกันกับแฟนแล้วนะอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเพื่อนในวงก็คุยกันถูกไหมคะคุณหมอใช่ค่ะใช่บางทีเนี่ยคือเด็กยังไม่ได้มีอะไรกันหรอกแต่ผู้ใหญ่นะไปจับจ้องแล้วก็พยายามถามว่าเธอมีอะไรกับแฟนหรือเปล่าเด็กบางคนก็จะรู้สึกว่าในเมื่อมองฉันว่าฉันมีซะเลยฉันก็มีซะเลยส่วนใหญ่คือเด็กๆที่สะท้อนมาคือผ่านกรณีที่คุณหมอดูแลนี่เป็นอย่างนี้เหรอคะก็มีบางส่วนนะคะก็ประมาณ1 ใน 3อ่ะที่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดจะมีอะไรกับแฟนหรอกแต่ว่าในเมื่อเอาแค่จับมือกันเนี่ยผู้ใหญ่คิดไปจนฉันมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายในเมื่อผู้ใหญ่ก็มองอย่างนั้นอยู่แล้วก็ยังมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่คิดแบบนี้นะคะเราก็จะตกใจว่าแต่ว่าถ้าถามว่าวัยรุ่นเป็นอย่างนี้ได้ไหมได้เพราะวัยรุ่นเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาดูถูกเขานะการที่เขาสามารถจะรักนวลสงวนตัวได้แต่ว่ากลับโดนมองว่าโดนจับผิดคิดแง่ลบใช่ค่ะคิดลบใช่ไหมลบซะเลยประชดเลยอันนี้คือโหผู้ปกครองฟังนี่คือได้ประเด็นมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ให้คิดแง่ลบไม่ให้ระแวงลูกแล้วควรจะทำยังไงคะห่วงก็ห่วงเนี่ยคุณหมอพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูรายการเราอยู่จะได้รู้เทคนิคว่าเอาล่ะทำยังไงไม่ให้ลูกประชดซะเลยอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันควรจะอยู่ในสายตาพ่อแม่ถ้าบอกว่าเราจะคุยกับลูกเนี่ยก็คงต้องแบ่งว่าลูกมีแฟนหรือยังต้องทำให้ลูกรู้สึกว่าการที่เรามีความรักการที่เรามีแฟนเนี่ยมันแชร์กันได้นะในบ้านคุยกับแม่ได้คุยกับพ่อได้แม่กับพ่อไม่ได้จับผิดเขาแต่ถามลูกมีแฟนหรือยังนี่คือภาษากายต้องโอเคด้วยต้องโอเคไม่ใช่แบบว่านี่เธอมีแฟนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคาดคั้นอย่างนี้ก็กลายเป็นถูกสอบสวนอีกก็กดดันลูกอีกต้องค่อยๆคุยแบบค่อยๆตะล่อมแบบนี่สมัยแม่นะตอนนี้นะเนี่ยอยากเอาดอกกุหลาบไปให้แบบหนุ่มๆหรือแบบว่าอยากจะเอาสติกเกอร์ไปติดให้คนนั้นคนนี้เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาทำกันยังไงนะหรือว่าแม่เห็นเดี๋ยวนี้ข่าวเด็กมีแฟนกันเร็วนะลูกอยากมีไหมมีแล้วพามาให้แม่ดูด้วยนะคือจริงๆแล้วเป็นการให้เอาคนที่อยู่ในที่มืดมายืนในที่สว่างมาอยู่ในสายตาพ่อกับแม่ซะแต่วิธีการแล้วก็การพูดคุยให้ลูกสบายตัวแล้วก็ไม่กดดันแล้วค่อยๆเผยออกมาเนี่ยอันนี้คือเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องในทุกบ้านใช่ค่ะหรือว่าอย่างสมมติวาเลนไทน์อย่างเงี้ยโอเคลูกงั้นเราฉลองวาเลนไทน์กันที่บ้านลูกมีแฟนเอามาเลยนี่เดี๋ยวเราอย่างนี้บ้านนี้ตรงแฮปปี้เรามาเอามาเดี๋ยวเรามาจัดปาร์ตี้วาเลนไทน์ไม่ต้องไปที่อื่นลูกเปลืองตังมาที่บ้านเราก็ได้เห็นด้วยมีแฟนเอาแฟนลูกมาใช่ค่ะเพื่อนมาด้วยเอาเพื่อนมาด้วยใช่ค่ะมันก็จะอยู่ในสายตาผู้ใหญ่เราก็จะเป็นกลยุทธ์ที่เรารู้แล้วแหละว่าลูกคบใครลูกคบใครแล้วความสัมพันธ์ของลูกกับเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงความสัมพันธ์ของลูกกับแฟนเนี่ยเป็นยังไงมันจะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดค่ะโอ้โหได้เคล็ดลับกลเม็ดจากคุณหมอไปแล้วหลายเรื่องทีเดียวนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังข้อคิดในเรื่องของคนรุ่นใหม่วัยใสฉลาดรักกันต่อค่ะ
แพทย์หญิงอนัญญาสินรัชตานานท์จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลยุวประสาทวัยทโยปถัมภ์จะชวนคุณหมอดูคลิปชุดหนึ่งนะคะเป็นภาพยนตร์โฆษณาซึ่งเป็นผลงานของเยาวชนซะด้วยโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะคะเขามีการจัดประกวดสำนักเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมประกวดเด็กไทยใช้ไอทีแล้วก็คลิปนี้ได้รับรางวัลแล้วนำมารณรงค์ช่วงวันวาเลนไทน์ได้พอเหมาะพอดีเลยนะคะกับคลิปที่ชื่อว่ารักออกแบบได้ไปชมเลยค่ะวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรักเป็นวันพิเศษกว่าวันไหนๆของใครหลายคนเป็นวันที่คนจดทะเบียนสมรสกันมากที่สุดเป็นวันที่หลายๆคู่แต่งงานกันมากที่สุดทั้งบนบกบนฟ้าหน้าผาใต้น้ำเราทุกคนต่างมีประสบการณ์ร่วมกับวันนี้มาก่อนกันทั้งนั้นเพราะตั้งแต่เด็กเราอาจทั้งให้ทั้งได้รับสติกเกอร์รูปหัวใจแปะเสื้อให้ขนมลูกอมช็อกโกแลตการ์ดจดหมายรักดอกไม้โตขึ้นมาของที่ได้อาจใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะอย่างนี้วันวาเลนไทน์จึงกลายเป็นวันพิเศษที่เราต่างมอบความรักให้กันแต่วันพิเศษวันเดียวในรอบปีนี้อาจเป็นเหตุให้เราอาจเผลอใจไม่ทันระวังตัวแสดงความรักที่อาจจะเกินขอบเขตนำไปสู่การอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2และวันนี้เราขอนะเธอไม่รักเราแล้วหรอความเสี่ยงเหล่านี้อาจทำให้เกิดปัญหาต่างๆตั้งแต่การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรแล้วก็ท้องทั้งที่ยังไม่พร้อมแถมยังเสี่ยงเป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่อาจทำให้เราต้องเสียใจแล้วสิ่งที่เราทุ่มเทไปทั้งเงินทั้งร่างกายเราได้รับความรักแบบไหนกลับมาจะดีกว่าไหมถ้าเราลองมองความรักในมุมใหม่อย่างสร้างสรรค์ด้วยวิธีง่ายๆคือ 1. รู้เท่าทันป้องกันปัญหาเราต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองไม่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในภาวะเสี่ยงหลีกเลี่ยงการอยู่ตามลำพัง2 ต่อ 2งดดื่มสุราเพื่อให้มีสติอดทนต่อสิ่งยั่วยุรู้จักปฏิเสธและรู้จักป้องกันอย่างถูกวิธี 2. เริ่มค่านิยมความรักด้วยวัฒนธรรมที่ดีให้เกียรติซึ่งกันและกันมีความจริงใจและรู้จักกาลเทศะลองเปลี่ยนจากการให้ดอกไม้ให้ของขวัญเป็นการออกไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์อื่นๆก็อาจสนุกได้ใจไม่แพ้กันนี่ยังรวมไปถึงความรักที่เราสามารถมีต่อสังคมและประเทศชาติตามค่านิยมที่ดีของคนไทยอีกด้วย 3. รักนี้มีได้กับทุกคนเพราะชีวิตของเรามีค่ามากกว่าแค่คนรักมีทั้งเพื่อนครอบครัวมีสังคมรอบข้างที่เราควรใส่ใจไม่แพ้กันลองเปลี่ยนจากการทุ่มเทกับคนคนเดียวเพื่อความรักเป็นการใส่ใจคนรอบข้างก็จะเป็นทางสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้ง่ายๆที่เราสามารถสร้างได้ทุกวันไม่ใช่แค่วาเลนไทน์เพียงวันเดียวความรักตามแบบอย่างวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยจะเป็นเกราะสร้างภูมิคุ้มกันให้เราทุกคนได้มีความรักอย่างเหมาะสมและเป็นความรักที่สร้างสรรค์เพื่อเป็นพลังให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขส่งเสริมความรักอย่างสร้างสรรค์เป็นไงบ้างคะคุณหมอดูแล้วคลิปชุดนี้ทำได้ดีมากเลยนะคะต้องบอกว่าต้องชื่นชมเด็กๆที่เป็นคนทำเลยนะคะเขาก็สะท้อนภาพให้เราเห็นจริงๆแหละว่าพอวันวาเลนไทน์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหทุกคนกระหน่ำพูดถึงเรื่องความรักที่แสนหวานชื่นนะคะเด็กๆเขาก็ทำให้เราเห็นว่าเอ้ยนี่แหละสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วก็เด็กๆทำให้เราที่เขาสรุปมาเนี่ยได้ประเด็นที่ดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรู้เท่าทันอันนี้แล้วก็การรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองนะว่าโอเคเราจะไม่ได้ทำตามความอยากของตัวเองรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะคะสร้างวัฒนธรรมของความรักที่ดีนะคะแล้วก็ความรักที่มีให้เนี่ยไม่ใช่มีให้แต่เฉพาะคู่รักใช่ยังมีอย่างอื่นอีกแล้วก็การแสดงความรักมันไม่ใช่การจับสัมผัสตัวอย่างเดียวนะมันมีอีกหลายๆอย่างชวนกันไปทำดีอะไรอย่างนี้ค่ะเมื่อกี้คุณหมอพูดอยู่ข้อหนึ่งน่าสนใจและจะชวนคุยต่อก็คือเรื่องที่บอกว่าให้เอาละ1คือรู้เท่าทันปัญหาใช่ไหมคะแล้ว2เนี่ยก็คือรู้จักยับยั้งชั่งใจไม่กระทำตามความอยากของตัวเองเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เมื่อสักครู่ในคลิปก็มีที่บอกว่าเอาละสมมติเป็นแฟนกันแล้วผู้ชายก็ต้องบอกว่าเธอไม่รักเราเหรอวันนี้เป็นวันพิเศษนะก็คือจูงใจอ้อนวอนอะไรต่างๆนานาเพื่อให้มีอะไรกันเพราะจะได้แสดงว่าผู้หญิงเนี่ยรักจริงแล้วผู้ชายเนี่ยก็คือขอในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอมีคำเตือนหรือข้อคิดให้น้องๆ
วัยรุ่นยังไงอันนี้ต้องบอกเลยว่าเราต้องเน้นในเรื่องของการสอนให้เด็กรู้จักการปฏิเสธเพื่อที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็การปฏิเสธเนี่ยไม่ต้องหาคำอื่นเลยค่ะใช้คำว่าไม่คำเดียวไม่คำเดียวเขาจะพูดยังไงก็ตามเนี่ยโอ้ลมปฏิโลมยังไงก็ตามก็ไม่ค่ะเพราะว่าเหมือนกับเซลล์มาขายของเขาก็ต้องพยายามชักจูงเราในเรื่องแง่ดีแง่บวกให้ซื้อให้ได้ใช่ให้ซื้อให้ได้ถ้าเรายกเหตุผลอะไรมาเดี๋ยวเขาจะหาเหตุผลมาหักล้างได้ตลอดใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่คำเดียวเขาจะบอกอะไรก็ไม่เอาแล้วไม่รักเราเหรอรักแต่ว่าอันนี้เนี่ยตอบยังไงก็บอกว่ารักแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้หรือว่าไม่ถ้าเขาบอกว่าไม่รักเราหรอแล้วเธอล่ะไม่รักเราหรอค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะต้องสอนเขาพวกเขาบอกว่าทำไมคนอื่นเขายังทำกันได้หมอจะตอบยังไงก็ต้องบอกว่าคนอื่นเขาทำติวให้น้องๆติวค่ะติวออกทีวีกันเลยนะคือคนอื่นทำแต่ว่าเราไม่ทำแบบนี้การแสดงความรักของเราไม่ใช่แบบนี้ค่ะก็ยืนหยัดคืออันนึงคือเขาก็จะกลัวว่าถ้าเขาไม่ทำแล้วไม่รักแล้วเดี๋ยวเขาจะทิ้งเราไปหรือเปล่าเด็กผู้หญิงก็จะกลัวแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนค่ะว่ามันมาปูวัยนี้อาจจะช้าไปอาจจะต้องปูมาตั้งแต่วัยเล็กๆในเรื่องของการให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าไม่ต้องรอให้คนอื่นมารักเขารักตัวเองได้แล้วเขาก็พอเขารักตัวเองได้เขาก็จะไม่โอเคเธอไม่รักฉันใช่ไหมแต่ฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่าในตัวเองและถ้าเธอไม่รักฉันก็ไปหาคนที่เห็นคุณค่าใช่ค่ะใช่แล้วมันจะทำให้น้ำหนักในการที่เขาจะปฏิเสธเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้เสียคุณค่าในตัวของเขาไปด้วยก็คือต้องเลี้ยงเด็กในอีกแบบหนึ่งเลยเพื่อให้เด็กโตมาแล้วก็มีวิธีคิดแบบนี้มีค่านิยมแบบนี้เรื่องนี้คงต้องทำกันนานนะคะรณรงค์กันนานใช่ค่ะคุณหมอแล้วทีนี้สมมติว่าเอาละเราติวน้องผู้หญิงปฏิเสธได้ผู้ชายเราจะติวยังไงเอาทุกคนผู้หญิงนี่ก็น่าเห็นใจนะคะใครๆก็ไปลงที่ผู้หญิงเนี่ยเอาผู้หญิงต้องยอมผู้หญิงต้องเป็นฝ่ายปฏิเสธเราจะบอกน้องผู้ชายยังไงดีคะก็คือน้องผู้ชายเนี่ยก็คงจะต้องสอนให้เขารู้จักเคารพในสิทธิ์ของผู้หญิงว่าโอเคร่างกายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อนุญาตเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปล่วงละเมิดหรือว่าสอนให้เขาเหมือนถ้าเขาคือมีคนเคยบอกว่าต้องสอนให้เด็กผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่าผู้หญิงนะเป็นเพศเดียวกับแม่เรานะก็ต้องคิดว่าโอเคถ้าทำเพศเดียวกับแม่เรามันจะฉุกคิดอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ค่ะนี่คือเพศแม่นะใช่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันต้องปูมาตั้งแต่ตอนเล็กๆทุกอย่างต้องปูมาตั้งแต่เล็กๆหมดเลยมันมีอีกเรื่องนึงคุณหมอติวกันต่อสมมติเด็กๆอาจรุดหักห้ามใจกันได้ละน้องผู้ชายก็เป็นสุภาพบุรุษละน้องผู้หญิงก็มีรู้คุณค่าในตัวเองแล้วก็ปฏิเสธได้แต่พอไปโรงเรียนแล้วเขาคุยกันมันจะมีวงกากันใช่ไหมคะวงกากันวงเอาวาเลนไทน์ไปไหนมานู่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะคุยกันกรี๊ดกราดสนุกสนานกันในหมู่กลุ่มที่เลยเถิดอย่างเงี้ยเราควรจะสอนน้องๆยังไงว่าเวลาไปอยู่ในสังคมที่มันก็หลากหลายนะคะมีทั้งคู่ที่เลยเถิดไปแล้วมีทั้งคู่ที่ยังทำตัวดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยคืออันนึงที่ต้องแบบพูดแล้วเหมือนแบบแหมทำไมมันดูแบบว่าดูเป็นทางการมากเลยคือสอนให้เด็กๆเขารู้ว่าถ้าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วเราก็ยืนหยัดในสิ่งที่เราทำว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้สังคมรอบข้างเนี่ยคนจะไปถึงไหนกันแล้วก็ใช่ค่ะคนหมู่มากเขาไปทางนี้แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นทางที่มันไปสู่หายนะเราก็ต้องยืนอยู่ที่เดิมไม่จำเป็นต้องเดินตามเขาไปก็คือเป็นการสอนให้เขารู้จักว่ารู้จักพื้นฐานของความถูกต้องดีงามแล้วก็ยืนหยัดในความถูกต้องดีงามแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะมันทำในวัยนี้นะยากต้องทำตั้งแต่เล็กๆค่ะแล้วอย่างกรณีปัญหาที่คุณหมอสะท้อนให้ฟังตอนต้นเนี่ยนะคะคือมีทั้งคุณแม่วัยสายทองไม่พร้อมเนี่ยแล้วบางทีต้องออกจากโรงเรียนกลางคันไปอยู่ในวังวนที่ถอนตัวไม่ออกไม่มีงานทำแล้วก็ต้องอยู่ใต้อานัตของผู้ชายไปเลยแล้วก็ท้องซ้ำท้อง2ท้อง3อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เนี่ยคุณหมอคิดว่ามันจะมีวิธีการที่จะดึงคุณแม่วัยใสเหล่านี้ออกมายังไงแล้วก็คนที่ยังไม่ได้พลาดไปแบบนี้เนี่ยเราจะบอกเขายังไงคะถ้าเกิดว่าเราใช้เวลารณรงค์กันเป็น10 ปีแล้วมันไม่ทันสมมุติหลายๆคนกำลังเผชิญเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยคุณหมอค่ะก็คืออันนึงคือสังคมต้องให้โอกาสน้องๆที่พลาดไปแล้วคือคุณพ่อคุณแม่อย่าผลักน้องออกจากครอบครัวคือสำคัญเลยเนี่ย
คุณแม่วัยใสเนี่ยต้องการกำลังใจต้องการแรงสนับสนุนถ้าคุณพ่อคุณแม่ของตัวน้องเองคือคุณตาคุณยายของเด็กเนี่ยยังยินดีต้อนรับเนี่ยคุณแม่วัยใสก็จะรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสามีอย่างเดียวเขายังมีครอบครัวที่ยังพร้อมที่จะรักแล้วก็ดูแลเขาค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือออกจากบ้านแล้วก็กูไม่กลับเลยนะใช่ค่ะแล้วมันยิ่งผลักให้คนที่เจ็บปวดอยู่แล้วอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยไปกันใหญ่เลยแล้วก็พอเป็นคุณแม่ที่ท้องไม่พร้อมลูกคนแรกเนี่ยยังเอาตัวไม่รอดอ่ะมีท้องซ้ำอีกท้อง2ท้อง3คุณภาพชีวิตของเด็กๆเหล่านั้นจะเป็นยังไงใช่ไหมใช่ค่ะใช่ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาคุณหมอมีกิจกรรมดีๆที่จะมาเชิญชวนแล้วก็เล่าสู่กันฟังค่ะฉันเห็นประชาสัมพันธ์งานนี้แล้วก็คุณหมอไปด้วยเนี่ยนะคะเลยพยายามติดต่อมาขอคุณหมอมาแบ่งปันในเรื่องนี้ในรายการก่อนเนี่ยนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้ค่ะเวลา 13:13 นาทีเขามีรายการหรือมีกิจกรรมฉลาดรักในเทศกาลแห่งความรักดีคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยว่าลักษณะงานเป็นยังไงแล้วก็ใครไปร่วมได้บ้างค่ะจริงๆแล้วงานนี้เนี่ยจัดโดยโรงเรียนทอศรีนะคะพอดีว่าลูกชายตัวเองเนี่ยอยู่โรงเรียนทอศรีแล้วก็ทางโรงเรียนเขาก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาเด็กอย่างรอบด้านค่ะก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมาโดยที่มีพี่เช็คสุทธิพงศ์นะคะแล้วก็มีท่านอาจารย์พระอาจารย์มหาพงษ์นรินทร์ซึ่งท่านคิดว่าเด็กๆเนี่ยมีเรื่อง IQ ละมีความฉลาดเรื่องของสติปัญญาละมีไม่ว่าจะเป็น IQ EQ MQ ท่านก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะสอนเด็กเรื่อง LQ ไหมคือเรื่องของการฉลาดในการรักL คือ love ค่ะใช่ค่ะท่านก็เลยเป็นแนวคิดของท่านว่าแล้วเราจะสอนให้เด็กๆเนี่ยเขามีถ้าจะรักจะฉลาดในการรักเนี่ยจะทำยังไงต้องแบบปูพื้นฐานกันยังไงค่ะใช่ค่ะค่ะอย่างนี้คนนอกไปฟังได้ไหมได้ค่ะอันนี้เปิดให้คนนอกได้เข้าไปฟังนะคะก็โทรไปที่เบอร์ 027130260ต่อ111นะคะเพื่อที่จะลงทะเบียนว่าจะขอเข้าร่วมเสวนาไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปฟังได้โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองใครที่กำลังปวดหัวอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ตรงใจที่คุณหมอสะท้อนในรายการวันนี้พอดีเลยนี่นะคะพรุ่งนี้เนี่ยกิจกรรมนี้ก็จะสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ละค่ะว่าปลูกฝังอย่างไรสร้างค่านิยมเด็กๆอย่างไรตั้งแต่วัยเล็กๆพอเติบโตขึ้นมาเขาก็มีภูมิคุ้มกันในเรื่องเพศศึกษาที่ถูกต้องในเรื่องการอยู่ร่วมกันในสังคมระหว่างความหลากหลายทางเพศในที่ถูกต้องอันนี้คือเป็นประการด่านสำคัญเลยที่จะปกป้องเด็กเราไม่ให้หลวมตัวแล้วก็ไปอยู่ในวังวนที่ไม่ดีนะคะแล้วก็มี Facebook ด้วยนะคะ Facebook ก็จะสามารถที่จะสื่อสารกับกิจกรรมนี้ได้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะให้ช่องทางที่สะดวกที่สุดหน้าจอถ้าสะดวกที่สุดน่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นี่แหละค่ะ 027130260 ต่อ 111สุดท้ายค่ะคุณหมออยากจะให้ข้อคิดหรือว่าฝากอะไรเป็นการจุดประกายสำหรับผู้ชมทุกครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของฉลาดรักที่ทุกคนอยากจะให้ลูกเรามีค่านิยมที่ดีในเรื่องนี้บ้างค่ะก็คือถ้าเราอยากให้ลูกเราเนี่ยฉลาดรักแล้วก็รักอย่างฉลาดก็คือหนึ่งคือเราต้องมีความผูกพันในครอบครัวนะคะเริ่มจากในบ้านก่อนพอเขาก้าวเข้าสู่โรงเรียนเนี่ยสอนให้เขาปฏิบัติตัวกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพศเดียวกันหรือเพื่อนต่างเพศอย่างเหมาะสมนะคะอันที่3คือเรื่องเพศเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่คุยได้ในครอบครัวเรื่องเพศเนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่ในวัยอนุบาลสอนให้เขารู้จักว่าเขาเป็นเพศอะไรเขาจะดูแลร่างกายตัวเองยังไงแล้วเขาจะปฏิเสธไม่ให้คนมาแตะต้องตัวเขาโดยที่เขาไม่อนุญาตได้ยังไงนี่คือต้องสอนตั้งแต่เด็กอนุบาลใช่ค่ะต้องสอนตั้งแต่เด็กอนุบาลอันนี้คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องผู้ใหญ่ที่ล่วงละเมิดเด็กได้เลยใช่ค่ะบางทีเด็กไม่เข้าใจว่านี่คือการล่วงละเมิดทางเพศอันนี้ก็สอนได้ตั้งแต่เล็กๆพอเขาเริ่มวัยที่กำลังจะเริ่มสนใจเรื่องเพศเข้าประถมโดยเฉพาะประถมปลายก็คืออยากให้คุณพ่อก็คุยกับลูกชายคุณแม่ก็คุยกับลูกสาวไม่ต้องอายว่าอุ๊ยนี่เป็นเรื่องทะลึ่งลามกแต่ว่าคุยกับเขาในลักษณะของการให้ความรู้ว่าอ๋ออันนี้นะดูแลยังไงผู้ชายต้องดูแลตัวเองยังไงเช่นลูกสาวมีประจำเดือนอันนี้เป็นประการด่านแรกที่คุณแม่สามารถสอนลูกสาวได้แล้วก็จะขยับไปถึงเรื่องอื่นๆในเพศศึกษาใช่ค่ะถ้าเขารู้สึกว่าเรื่องนี้คุยได้ในครอบครัวเขาจะรู้สึกว่า
มีอะไรถามแม่มีอะไรถามแม่มีอะไรถามพ่อไม่ต้องไปถามเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะแบบแม่มีคลิปแบบเพื่อนดูมาอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าโอเคอยากดูเหรอนั่งดูด้วยกันแล้วก็สอนเขาเลยคุณแม่อย่าเพิ่งช็อกหงายหลังตกเก้าอี้ไปซะก่อนใช่ค่ะถ้าใครเคยดูซีรีส์ใครเคยดูซีรีส์ชื่อดังของเมืองไทยก่อนหน้านี้นะคะก็คือแม่บางคนรับไม่ได้แม่บางคนรับไม่ได้เด็กก็จะไปแอบดูถามว่าเด็กไม่ดูไหมไม่ใช่เขาจะไปแอบดูรับหลังเรางั้นคุณแม่จงปรับตัวค่ะแล้วก็ดูกับลูกซะเลยใช่ค่ะหรือไม่ก็โอเคไหนคุยไหนเล่าให้ฟังว่าโอเคเพื่อนดูอะไรใช่ค่ะใช่ถ้าเราแบบยังเขินไม่กล้าจะดูเรื่องนี้กับลูกก็คุยกับเขาได้ว่าโอ้สมัยแม่หรือสมัยพ่อก็มีนะแบบเนี้ยแล้วสมัยลูกเป็นยังไงแชร์กันแล้วลูกบอกแม่เชยแล้วพ่อเชยแล้วอย่างนี้เราจะบอกยังไงคะโอ้เชยแล้วก็ยอมไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องปรับตัวด้วยเราต้องตามลูกสมัยใหม่ต้องตามลูกให้ทันต้องโอเคเชยแล้วหรอแม่เชยแล้วใช่ไหมไหนสมัยลูกเป็นยังไงตาล่อมถามซะเลยแล้วหรอแล้วทำไมแล้วตอนนี้เขาคุยกันถึงไหนแล้วนะแม่อยากรู้บ้างแม่ไม่อยากเฉยก็เป็นวิธีตะล่อมถามแล้วคุณแม่ก็ค่อยเติมข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องเข้าไปใช่ค่ะโอ้ยสุดยอดมากเลยคุณหมอวันนี้ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหวังว่าจะได้ประโยชน์สำหรับทุกๆครอบครัวนะคะโดยเฉพาะครอบครัวไหนที่ห่วงลูกไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งแต่วัยประถมจนกระทั่งถึงวัยมัธยมช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตนะคะที่เด็กๆนั้นอาจจะยังไม่มีวุฒิภาวะพอไม่รู้เท่าทันเราก็ต้องเติมในเรื่องของความฉลาดรักฉลาดใช้ชีวิตตรงนี้ค่ะเข้าไปให้เด็กรุ่นใหม่นะคะแต่ว่าอย่าไปพึ่งโรงเรียนอย่าไปพึ่งครูแต่เพียงอย่างเดียวในบ้านนี่เป็นโรงเรียนที่สำคัญที่สุดเลยเป็นโรงเรียนชีวิตเป็นโรงเรียนชีวิตค่ะหวังว่าวาเลนไทน์นี้จะมีความสุขกันทุกๆครอบครัวไม่มีเรื่องปวดหัวแล้วก็อย่าไปเครียดกับการที่ต้องไปจ้องจับผิดลูกแต่เพียงอย่างเดียวนะคะให้จ้องจับถูกแล้วก็เติมข้อมูลที่เป็นแรงบันดาลใจให้ลูกบ้างนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะแพทย์หญิงอนัญญา ศิลป์รัชตานันท์ค่ะวันนี้คุณหมอและดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ